มีไซส์อยู่นั่นแหละที่บอกว่าลุ้นนะเยี่ยมเลยปะโอ้ยอะไรวะนี่คันนี้นะคันเก่าหน่อยหน่อย3 ครั้งแล้วอ่ะอ๋อยังมีครั้งที่ 4แล้วกันอะไรวะได้ไหม